วันนี้จะมาอันบ็อก iPhone 12 mini นะฮะและอ็อกเซสซอรี่ทั้งหลายอาทิเคสซิลิโคนสีแดง20 วัตต์ power adapter และ MagSafe charger นะฮะ iPhone ที่ผมซื้อเป็น iPhone 12 mini สีขาว256กิกเครื่องเดิมผมก็256กิกอันนี้สภาพที่ใช้มา4 ปีไม่มีรอยอะไรเลยนะฮะยกเว้นข้างล่างเพราะว่าเคสมันไม่ได้บังตรงนี้ก็เป็นรอยกันนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานเคสนี่ก็ใช้เคสหนังใช้มา4 ปีสุดยอดมาก MagSafe charger ก่อนเลยนะฮะนี่แกะกล่องครั้งแรกเลยนะเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยผมชอบตรงนี้มากเลยเพราะว่าคนทำเล็บก็แกะได้ Apple นี่ชอบทำอะไรมาให้แกะง่ายๆนะฮะนี่จะไปเห็นว่าเป็น USB-C แกะดูเลยโอ้โหเป็นไงนี่ก็เพิ่งเห็นนะเนี่ยว้าวเขาให้ล่วงข้างในมีอะไรคู่มือนะฮะไม่มีใครอ่านหรอกให้อ่านแป๊บหนึ่งพอแล้วกันนี่ USB-C กับชาร์จเจอร์ไหนแกะยังไงไม่เคยเห็นสไลด์ออกมานะฮะสไลด์ออกมาฟ้าบโอ้โหนี่แกะครั้งแรกมือก็จะสั่นหน่อยเอาบังนี่ฮะมีตัวล็อกอย่างนี้แกะมาได้ด้วยแกะมาดูปุ๊บชาร์จเจอร์มาเทียบกับสายชาร์จของ Apple Watch กันหน่อยโอ้โหช่างลิบลับซะเหลือเกินดูขนาดมันสิอันนี้ดึงมาไม่ได้แล้วติด นะความหนาดูบางกว่าอันนี้ MagSafe Charger เก็บไว้ก่อนแป๊บนึงต่อไปมาดูอันนี้เผื่อแกะกล่องไปแล้วนะไม่ว่ากันนี่มีตุ๊บนี่ชาร์จเจอร์ตัวใหม่20 วัตต์ตัวเดิมของรุ่นก่อนนี่จะเป็น18 วัตต์นะฮะนี่โลโก้ Apple อยู่ตรงนี้จะเห็นว่าช่องพอร์ต USB-C อยู่ตรงกลางนะฮะเมื่อเทียบกับตัวเก่าจะเห็นว่า USB-A จะอยู่โซนด้านล่างนะฮะนี่เทียบขนาดให้ดูแกะกันหน่อยมีแล้วก็ต้องแกะสิเก็บไว้ทำไมอันนี้ทิ้งไปอันนี้ Apple บอกว่าเขาเป็นเยื่อกระดาษนะฮะไม่ใช่พลาสติกเขารักลูกทิ้งไป USB-C นะครับ USB-C เสียบ USB-A ไม่ได้นะ USB-C นี่เสียบจึ๊กเสียบด้านไหนก็ได้นะว่าไปต่อไปเป็นไรดีเป็นนี่กะเคสซิลิโคนสีแดงใช้กับมือถือสีขาวมันจะสวยมากชอบติ่งตรงนี้จริงๆเลยดึงไม่ออกนะแกะนี่ก่อนแกะเบาๆจืบไม่ขาดเปิดขึ้นมาโอ้โหสไลด์ออกมากลิ่นโชยบอกเลยว่ากลิ่นโชยมีพลาสติกไม่ใช่พลาสติกไงเยื่อกระดาษไงบอกอยู่แมปดึงออกมาอันนี้เป็นคู่มือการใส่ก็คือ snap เข้าไปเลยเพราะนี่คือ MagSafe ไหนเทสหน่อยแกะนี่ก่อนตัวนี้เป็นเนื้อซิลิโคนอย่างดีนะฮะเวลาใส่กางเกงยีนมันก็จะไม่ได้แบบจะเหนียวดึงยากอะไรขนาดนั้นเพราะว่าของแท้ก็เงี้ยเนาะอันนี้บุด้วยไมโครไฟเบอร์ผมซื้อโปรดักต์เลสนะฮะเขาจะเมื่อก่อนนี้ก็จะเอาอะไรเงินสักส่วนหนึ่งเอาไปสมทบกับมูลนิธิเอดแต่ช่วงนี้ก็คือสนับสนุนโควิดนะฮะใช้ได้นะแข็งแรงนะไม่หล่นเลยไหนเสียบอีกด้านหน่อยด้านนี้ด้านในล่วงแน่นอนดิต้องเสียบกับด้านดูไม่ติดต้องด้านนี้ด้านเดิมๆมันตุ๊บเสียบดูแข็งแรงนะฮะเทียบเคสนิดนึงเคสรอบเนี้ยจะหุ้มด้านล่างละเห็นไหมฮะมันมีคัทเอาท์นิดหน่อยเทียบกับรุ่นก่อนไม่มีหุ้มทำให้เป็นรอยอย่างที่เห็นต่อไปจะอะไรล่ะอันนี้สิ iPhone 12 mini สีขาวของผมเองผมจะใช้แทนเครื่องเก่าเรามาเทียบกล่องกันดูก่อนเทียบกับกล่อง 3GS เป็นไงกล่องเอากล่อง 5S มาเทียบด้วยมันช่างแตกต่างเสียเหลือเกินดูไซส์มันApple นี่ผู้นำเทรนกล่องมือถือจริงๆเลยนะฮะเมื่อก่อนนี่ไม่ใช่อย่างนี้เมื่อก่อนมือถือใหญ่ขนาดไหนกล่องประมาณนี้ได้ใช่ไหม iPhone มาทำกล่องเล็กๆแล้วตอนนี้เป็นไง
ไม่แถมหัวชาร์จให้ผมด้วยสุดยอดจริงๆเลยเทียบกับกล่อง 5S นะฮะเพราะว่าขนาดนี้เกือบเท่า iPhone 5 iPhone SE รุ่น1 iPhone 5S เทียบกับกล่อง iPhone 7ซะหน่อยนะครับด้านบนนั่นแหละอันนี้เป็น iPhone 7 สีแดงเทียบกับกล่องเดิม iPhone 7 พัดใหญ่ซะเหลือเกินมันต้องใหญ่สิก็มัน7 พัดอันนี้มินิอ่ะเทียบกับกล่องของปีที่แล้วก็คือ iPhone 11 iPhone 12เทียบกันดูนะฮะเล็กมากเล็กจริงๆดูมืออุ้มได้ กล่องข้างล่างก็จะเห็นสติ๊กเกอร์ไม่ใช่เลเบล Apple ข้างๆกับ iPhone เมื่อก่อนจะมีเขียนนะ 3GS มีอะไร 5S นี่ยังเขียนอยู่ iPhone 7เนี่ยไม่เห็นละไม่เขียนละนี่ก็เหมือนกันเขียนแค่ว่า iPhone ด้านบนก็ Apple ด้านข้างก็ iPhone เหมือนกันดูข้างหลังหน่อยดูข้างหลังอ่านป้ายไม่อ่านก็ไม่ต้องอ่านผมจะแกะให้ดูละผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนี่แหละติงผมชอบติง Apple พวกแพคเกจจิ้งของมันแกะต่อไหมฟุ๊บแค่เนี้ยฉีกออกมาโชะดึงปุ๊บเสร็จแล้วปุ๊บมีความขาวอมทองจริงด้วยนี่ติงหยิบขึ้นมาดูหน่อยเดี๋ยวกันไปนี่เอามากันเอามันเอานี่ไหนดูซิมีอะไรบ้างมีที่จิ้มเซมช่างมันผมไม่ใช่ผมใช้ของโนเกียมีคู่มืออ่านสักนิดอยากพอดอ่านก็พอดไปนะฮะแป๊บหนึ่งเปิดให้ดูไม่ดูก็ได้ไม่มีใครอ่านคู่มือหรอกวิธีการรับประกันว่ามันจุ่มน้ำมามันจะเค็มไม่ได้นะเขาก็มีบอกในนี้แหละแต่ไม่เคยอ่านกันนะอย่างนี้แหละเป็นจะอย่างเงี้ยอันนี้อะไรนะเครื่องวิทยุคมนาคมนี้นะครับยกเว้นไม่ต้องได้รับใบอนุญาตที่มีใช้ซึ่งเครื่องวิทยุคมนาคมมีตั้งสถานีวิทยุคมนาคมตามกฎกสทชเรื่องเครื่องวิทยุคมนาคมและสถานีวิทยุคมนาคมได้รับยกเว้นไม่ต้องได้รับใบอนุญาตวิทยุคมนาคมตามพระราชบัญญัติวิทยุคมนาคมพ.ศ. 2588ช่างมันเถอะแล้วก็ Apple สติ๊กเกอร์รอบนี้ให้มาอันเดียวนะฮะอันเดียวแล้วก็สายชาร์จ USB-C นะแกะให้ดูจึ๊กดึงนี่ออกมาเดี๋ยวค่อยดึงแล้วนะแกะนี่ก่อนจึ๊บโอ้โหเขาเป็นกระดาษนะรักโลกด้วยเอามาเทียบดูกับสายชาร์จรุ่นเดิมสักหน่อยดูความหนามันอันนี้เดิม Lightning เดิมที่เป็น Lightning USB-A อันนี้ Lightning USB-C นะดูความหนามันนี่ดูไว้ผมพันสายชาร์จอย่างนี้นี่ดูไว้มันจะได้ไม่ย่นเวลาหักอะไรไปใช้กันได้ครับตัดสปริงมาแล้วพันเนี่ยประมาณเนี้ยนั่นแหละทำนั่นแหละขนาดนี้แหละชาร์เจอร์ MagSafe โอ้โหต่างกันอยู่นะอันนี้ของ iPhone อันนี้ของ MagSafe ใหญ่เสียบเลยเสียบโชว์เลยอันนี้เสียบโชว์ประมาณนี้ไม่ค่อยต่างแล้วอะไรมาดูกันที่นี่สิทุกคนรอดูอันนี้มันขาวแบบมันอมทองจริงนะมันขาวแบบเอาไว้ผมเรียกเอาไว้นะกระดาษกระดาษรอบนี้เป็นสีขาวทุกที่จะเป็นฟิล์มใสความเห็นส่วนตัวของผมคือเมื่อก่อนมันเป็นฟิล์มใสแล้วคนตัดตรงนี้ตัดจึ๊บแล้วก็ไปใช้ต่อเลยนะบางทีมันก็บังกล้องบังหูฟังไม่ได้ยินอะไรอย่างนี้รอบนี้เขาเลยทำสีขาวซะเลยนี่เป็นไงอันนี้มีคู่มือนิดๆหน่อยๆอันนี้เพิ่มเสียงลดเสียงสวิตช์นี่เป็นอะไรที่มากับตั้งแต่ iPhone 2G รุ่นแรกผมชอบมากซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามือถือรุ่นอื่นเขามีไหมดูด้านข้างเห็นกล้องความนุ่มของกล้องพอประมาณปุ่มนี่พอดีกับนิ้วผมพอดีเลยนิ้วโป้งจับมือเดียวแกะสิรออะไรแล้วโอ้เป็นกาวหน่อยๆนั่นแหละเปิดสิครับเปิดเครื่องสีขาวจอสีดำเมื่อก่อนนี่ถ้าเครื่องสีขาวจอก็สีขาวแล้วเทียบกับ iPhone 3GS ดีกว่าเทียบสีกันหน่อยสีขาวนี่ดูขนาดด้วยความยาวความสูงความกว้างหน่อยเปิดมาแล้วยังรอไล่เทียบอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ดูสวิตช์ไม่มีใครอยากรู้ 3GS เขาอยากรู้ iPhone 4ต่างหากแล้วเพราะว่าดีไซน์คล้าย iPhone 4มากตัวโอ้โหเทียบความสีขาวนะฮะจะเห็นได้ว่า Apple โลโก้อยู่ตรงกลางของเครื่องแล้วฮะเมื่อก่อนนี่เวลาเขาจับกันประมาณนี้จะเห็นโลโก้อยู่ข้างบนแต่เดี๋ยวนี้พักหลังๆมาเขาทำไว้อยู่ตรงกลางดูอย่างเงี้ยสวยแต่พอจับโลโก้หายนะฮะเทียบกับรุ่นก่อนจับเป็นไงรู้เลยว่าใช้ iPhone ถ้าผมไม่มี iPhone ผมเหมือนเป็น อันนี้ iPhone 4 สีขาวถ้าเทียบกับกล้องสั่นเด้อขอโทษเด้ออันนี้ผมถ่ายบน iPhone 11 ของแฟนผมเองเทียบกับเกือบได้นะเทียบกับ iPhone 5 นี่เกือบได้เลยนะจอแต่งหน้าโทษทีเทียบกับเครื่องสีขาวเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เครื่องสีเงินสินะเพราะมันไม่มีสีขาวมันมีแต่สีเงินดูปุ่มกดมันมือหน่อยปุ่มใหญ่ขึ้นนะฮะอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าเสาเป็นเสาอากาศอะเอาไว้รับสัญญาณมือถือเนี่ยรองรับ 5G มันก็จะมีกี่เสาด้านข้างมี1เสาด้านบน1เสาด้านขวาอีก1 2ด้านล่างอีก1ไม่เหลือ2รูทำไมเมื่อก่อนรูเยอะแยะทำไมไม่เหลือรูเดียวลำโพงเหลือ4รูลำโพงสเตอริโอนะฮะทั้งล่างทั้งบนจะไปเทียบกับอันนี้สักหน่อย iPhone 6 Plus สีเงินเพราะว่ามันไม่มีสีขาวพ่อกับลูกสุดยอดจอผมไม่ค่อยกลัวโดนควนเท่าไหร่เพราะว่ารอบนี้เขาเคลมว่าทำมาจากเซรามิกชิลนะก็มันก็เป็นรอยเหมือนเดิมเคลมเพราะว่าเรามาดูนี่แม็กเซฟกันสักหน่อยปั๊บจอนโทรเลยเนี่ยเป็นไงขอลองนิดนึงเสียวเหมือนกันไม่หล่นครับสุดยอดนะมาลองใส่เคสดูตั้งใจซื้อเคสสีแดงมาใส่เครื่องสีขาวผมยังไม่เห็น YouTube ที่ไหนทำส่วนผมนี่แหละใส่ไงหน้าแตกเลยใส่บนก่อนก็ได้แล้วก็ใส่ล่างเนาะนั่นตะเห็นไหมอีกทีถอดยากไหมเดี๋ยวหน่อยนะอันนึงจิกละตอนนี้จิกละนะฮะดูเคสสีแดงเขามี MagSafe นี่ก็คือมีบันทึก Serial Number อะไรไว้ด้วยฉะนั้นเวลาเขาใส่เคสเพิ่งสิยังไม่ได้ใส่เคสสีแดงก็จะมีแอนิเมชันวงกลมสีแดงเป็นแอนิเมชันเต็มจอเพราะว่าเราใส่เคสมันคุมเต็มจอแล้วลองมาชาร์จกับ MagSafe สักหน่อยชาร์จผ่านเคสเลยแล้วกันล็อกนะวังสุดยอดนะ MagSafe บางอย่างต่างกันไปมันก็แจ้งเตือนต่างกันไปถ้าเป็น Wallet มันก็จะขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมขนาดประมาณนี้ถ้าเป็น Wallet ใส่เคสมันก็เต็มจอถ้าเป็นเคสสีแดงก็วงกลมสีแดงเคสสีส้มสีเหลืองก็ตามนั้นที่เป็นของ Apple นะถอดมาดูผมลืมเทียบสีอีกอย่างหนึ่งเพราะบางคนนี่ไม่รู้ว่ารอบนี้มันสีขาวมันขาวยังไงนะก็เลยมาเทียบกับนี่ AirPods แล้วกันAirPods นี่ขาวนี่คุณก็รู้อยู่ว่าขาวว่าเพียวไว้ขาวอันนี้ออฟไว้เนี่ยมันสามเมืองนอกเขาเรียกอะไรพิงกิชกับโกดิชนะมันไม่ขาวซะเลยเทียบอีกทีชัดมันไม่นะอันนี้จะเห็นได้ว่าโคมไฟผมมันก็ไฟวอร์มไลท์วอร์มอะไรนะวอร์มไว้อันนี้ก็คือพัฒนาการมือถือผมเองเริ่มด้วย 3GS แล้วก็เป็น iPhone 5แต่เป็นสีดำต่อด้วย iPhone 7 Plus นี่เป็นเครื่องที่ผมใช้อยู่ประจำเนี่ยใช้อยู่นะฮะก็อนาคตก็จะเป็นเครื่องนี้เล็กๆแบบถนัดเลยโอ้โหคนละไซส์เลยลองจับกันดูนะฮะ
รื่องเนี้ยผมกำมันได้ไม่เต็มจอซะเลยเวลาผมจะแตะข้างบนมันแตะไม่ถึงมันไม่ถึงเลยเทียบกับตอน iPhone 5จอเนี่ยมันถึงเห็นไหมมันพอดีตอนจอ4 นิ้วเทียบจอกันหน่อยอันนี้ 5.5 นิ้วอันนี้ 5.4 นิ้วเครื่องมันเท่า iPhone 5ย้ำอีกทีเครื่องเกือบเท่า iPhone 5แต่จอเท่า iPhone 7 พัดเท่ายังไงดูขอบล่างเนี่ยขอบล่างของจอเทียบกับชิดกับขอบบนของจอเห็นป่ะดูความยาวของจออ่ะตรงนี้ขอบจอตรงนี้ยันข้างล่างเกือบเท่ากันนะฮะประกบให้ดูซะหน่อยนี่ตรงนี้เพราะว่าอันนี้เครื่องเต็มจอจับได้เรากำมือได้แล้ว My life be like, yeah. เซตอัพมาแล้วเรียบ My life ร้อย be like, นะฮะ yeah. นี่เป็นไงครับยอดปลดล็อกซะหน่อยเอ้าเคสหล่นโธ่หล่นทำไมเนี่ยจะให้ดูยังเทียบสีไม่หมดเทียบกับฮาร์ดดิสก์สีขาวซะหน่อยออฟไว้มันเป็นอย่างนี้ผมจะไม่เรียกมันสีขาวผมจะเรียกมันออฟไว้ชาร์จโชว์นะฮะเอ้าตกอีกช่างมันยกทางก๊อปนะยังมองไม่มีแอนิเมชั่นขออีกทีต้องล็อกสินะสุดยอดลองหมุนโชว์ดูถ้าดึงลงก็หลุดครับผมมาลองใส่เคสซิลิโคนสีแดงอันนี้เป็นเคสซิลิโคนสีแดงข้างในบุด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์ไม่ทำลายเครื่องของคุณตัวนี้มีกรอบตรงนี้กรอบของเพื่อป้องกันเลนส์กล้องใส่เมื่อกี้ใส่ผิดก่อนหน้านี้ต้องใส่นี้แค่นี้มันปลดล็อกพอดีไงไม่มีแอนิเมชั่นไม่เป็นไรอันนี้ดูขอบจะดูไม่ค่อยชัดเพราะเป็นเคสซิลิโคนขอบของเครื่องเนี่ยฮะขอบสีเงินดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่คัดเอา2 รูนี้เทียบกับเคสหนังอันนี้เคสหนังคัดเอาไม่เหมือนกันปุ่มอันนี้ทำมาจากอลูมิเนียมมีความเงากว่าอันนี้เป็นเคสหนังส่วนข้างล่างนี่คือเคสซิลิโคนสีแดงเหมือนกันของ iPhone 12 mini ทั้งคู่ข้างในก็บุผ้าไมโครไฟเบอร์เหมือนกันตรงนี้ไม่ได้หุ้มอะไรเหมือนเป็นพลาสติกลองแกะดูใส่เคสหนังกันดีกว่าแกะยากจริงอะไรจริงนี่มันต้องอย่างนี้สิเห็นขอบนั่นไหมโอ้แม่สาวน้อยจงมองขอบชอบตรงนี้แหละอารมณ์เหมือนตอนใช้ iPhone 5s เคสนี้เคสหนังจะโชว์ขอบของเครื่องมาดูเครื่องสีขาวกับเคสสีแดงนะฮะลองชาร์จโชว์อีกทีนึงเป็นไงลองใช้ฟีเจอร์ Back Tap ใช้ได้ Back Tap ครับเซตอัพอย่างนี้ครับเซตอัพอย่างนี้ไปที่ Setting Accessibility Touch เดินลงมา Back Tap ผมใช้ Triple Tap เพื่อเป็น Screenshot นะฮะแล้วแต่จะเลือกว่าจะทำอะไรผมใช้ Screenshot ง่ายกว่าแคปจอก็ง่ายเพียงมือเดียวหลังจากใช้มาแล้ว1 วันรู้สึกว่าถนัดมากวาดมือได้แล้วเนี่ยอาจจะจับอย่างนี้ประมาณนี้นี่วาดมือนิ้วโป้งวาดขึ้นไปถึงข้างบนถ้าเราไม่ถึงเราก็ใช้ reachability ได้อยู่ดีโดยการปัดลงอย่างนี้
ไม่ใช่ไงโดยการปัดลงอย่างนี้ทีนี้เราก็แตะถึงแล้วออกก็ปัดขึ้นก็ได้นะฮะชาร์จโชว์อันนี้ลองโชว์กับขาตั้งด็อกหน่อยดูความกว้างเมื่อเทียบกับ Lightning Dock ตรงเป๊ะเทียบกับตอน iPhone 7 Plus มันจะเกินด็อกออกมานิดหน่อยสำหรับเคสหนังจงระวังต้องพึงรักษาความสะอาดไว้อย่าให้เปื้อนนั่นเปื้อนนี่ไม่งั้นจะเป็นแบบของผมนี่ของ iPhone 7 Plus อันนี้คือเคสสีดำที่ใช้มากว่า2 ปีก็มีความแตกบ้างอะไรบ้างสีดำก็พอมันเปื้อนมันก็เป็นสีดำไงนะมันก็มีถลอกอะไรบ้างตามการใช้งานอันนี้เคสหนังแท้นะฮะเคสเหมือนกันหนังเหมือนกันปุ่มอลูมิเนียมเหมือนกันเนี่ยฮะดูจากข้างในผ้ายังอยู่ดีข้างในยังอยู่ดีสภาพเครื่องก็เลยยังอยู่ดีสวยงามเรามาดูเคสหนังอีกอันหนึ่งสีดำไม่ใช่ครับอันนี้คือสีน้ำเงินนี่คือสภาพเคสสีน้ำเงินเมื่อเปื้อนเมื่อใช้มากว่าปีครึ่งมันก็จะดำแทบไม่ต่างเลยถ้าดูดีๆถึงจะดูออกอันนี้ด้วยไฟผมแล้วน่าจะดูไม่ออกนะฮะฉะนั้นโปรดรักษาความสะอาดด้วยระวังจะดำเหมือนของผมนี่ครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดเลิฟให้ผมด้วยขอบคุณครับ